ต็มๆน้องแสนดีลูกสาวเปาวลีและเอิร์ธหลานสาวคุณปู่ซูโม่กิ๊กนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลล่าสุดวันนี้ค่ะ19กันยายนเธอได้คลอดลูกสาวน้องแสนดีมาทักทายโลกกว้างแล้วท่ามกลางความดีใจของสามีและคุณปู่อารมณ์ดีอย่างปากกิ๊กหลายคนเห็นภาพแล้วต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวอย่างล้นหลามและเปาวลีได้เขียนแคปชั่นเป็นการแนะนำสมาชิกทายาทคนแรกของเธอว่าเด็กหญิงแสนดีกิจเจริญเกิดวันที่19กันยายน2567วันพฤหัสบดีเวลา 9:07 น.จากนั้นได้ลงภาพของ3คนพ่อแม่ลูกและได้เขียนแคปชั่นอย่างน่ารักว่าแฝดพ่อชัดๆสำเนาถูกต้องและยังมีภาพที่คุณปู่อุ้มหลานตัวน้อยไว้ในอ้อมกอดอย่างอบอุ่นอีกด้วยไม่บอกก็รู้ว่าเหอแน่นอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ